สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีสค่ะวัสดีค่ะเด็กๆเปิดไมค์หน่อยลูกเปิดไมค์หน่อยค่ะเดี๋ยวครูขอเช็คชื่อหน่อยเนาะเขียนหรอเร็วอ่าเร็วเร็วก่อนนะคะวันนี้นะคะเด็กๆวันนี้วันอะไรคะวันอะไรเอ่ยวันนี้วันสุดท้ายของสัปดาห์วันอะไรคะวันพ่อมีวันอะไรวันอะไรตอบหน่อย วันทุกคน วันนี้วันศุกร์นะคะวันนี้วันศุกร์นะคะ วันที่10เท่าไหร่เอ่ย ฟ้าวันศุกร์สีฟ้าเอาใส่คุณใส่เสื้อสีอะไร ใส่เสื้อสีอะไรฟ้าสีฟ้านะคะ วันนี้วันศุกร์วันที่19นะคะ เดือนพฤศจิกายนพศ2564นะคะ สีฟ้าวันศุกร์ภาษาอังกฤษอ่านว่า Friday นะคะสีฟ้าอ่านว่าอะไรคะสกายบลูนะคะสีฟ้านะคะภาษาอังกฤษสกายบลูนะคะเมื่อวานเด็กๆได้เรียนบ้านนักวิทย์กันไหมคะสนุกไหมลูกคะเด็กๆเวลาที่ครูถามเด็กๆต้องตอบคำถามคุณครูด้วยนะลูกนะจะได้สนทนากันนะคะคุณครูพูดคนเดียวไม่สนุกเลยนะพูดกับเด็กๆคุณครูจะได้สนุกนะเด็กๆก็ได้สนุกด้วยเนาะคุณครูขออนุญาตใช้ชื่อเด็กๆก่อนนะคะไม่เป็นไรใช้ชื่อก่อนนะลูกนะเด็กน้องแทนคุณใช่แทนคุณครับน้องแทนคุณชื่อเด็กชายอะไรครับเด็กชายภูมิพัฒน์แสงทองครับเด็กๆคุณครูขอสอบถามหน่อยนะคะว่าเด็กๆได้ยินเสียงครูแอนชัดไหมคะได้ยินค่ะโอเคเข้าชัดแต่เสียงเบาค่ะได้ยินชัดไหมคะผู้ปกครองได้ยินเนาะเสียงเบาค่ะคุณแอนเสียงเบาเหรอเสียงสะดุดวันนี้สัญญาณดีแท็กไม่ค่อยดีค่ะนี่ครูใช้ Wi-Fi ที่บ้านเลยนะเนี่ยครูไปติดต่อ Wi-Fi มาเพราะว่าวันนี้การเรียนไม่ทันเดี๋ยวครูลองเสียบหูฟังนะคะดูซิว่าเสียงจะเข้าชัดไหมจริงๆแป๊บนึงค่ะอุปกรณ์ก็ไม่ค่อยครบเด็กคะเด็กๆได้ยินเสียงครูชัดไหมคะเด็กๆได้ยินค่ะได้ยินไหมครับได้ยินครับเสียงหายค่ะครูแอนได้ยินเสียงคุณครูแอนชัดไหมคะเด็กๆได้ยินค่ะเบาใช่ไหมคะเบาไหมคะไม่เบาค่ะไม่เบาแล้วเนาะครูแอนใช้เสียงพลังงานเสียงเยอะๆเลยวันนี้เดี๋ยวเด็กไม่ได้ยินโอเคนะคะได้ยินไหมโอเคเนาะได้ยินค่ะคุณแม่เสียงพอได้ไหมคะโอ้มันก็ที่เกียดรูมากเลยคุณแม่เสียงคุณแอนได้ยินไหมคุณแม่ได้ยินค่ะแต่เสียงเบาน่าจะเป็นที่โทรศัพท์คุณแม่แล้วแหละเนาะเด็กๆทุกคนได้ยินเสียงคุณครูดังชัดเจนไหมคะได้ยินค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะเช็คชื่อน้องแทนคุณก่อนแทนคุณคนแรกเด็กชายภูมิพัฒน์แสงทองครับขอบคุณครับลูกต่อไปน้องตองเด็กหญิงตองสัญญาณไม่ดีแน่เลยที่การคุยกันน้องบีมเปิดไมค์หน่อยลูกบีมหลับแล้วนะแควร์เช็คเลยค่ะน้องปุ๊กลุกสุกิตายังจะรูนค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาในการเรียนกันนะคะลูกนะวันนี้คุณครูไม่ได้สอนเรื่องแค่เรื่องเดียวนะวันนี้คุณครูสอนเสริมนะคะลูกนะสอนอีกหน่วยหนึ่งคือหน่วยลอยกระทงนะคะวันลอยกระทงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะวันนี้ครูจะสอนลอยกระทงด้วยนะคะวันลอยกระทงนะคะเด็กๆรู้ไหมวันนี้วันสำคัญอะไรคะของประเทศเราวันอะไรเอ่ยวันลอยกระทงนะคะเดี๋ยวดูกันนะคะเดี๋ยวครูจะไปสอนนะคะโอเคเด็กๆเห็นหน้าจอหรือยังเอ่ยเห็นหน้าจอครูแอร์หรือยังคะหน้าจอแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะครูจะขยายให้เห็นไหมหน้าจอเต็มหรือยังหน้าจอใหญ่เห็นไหมคะลูกค้าเต็มแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาเรียนกันนะกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะหน่วยอาทิตย์นี้เราเรียนหน่วยอะไรนะสอนมาทั้งอาทิตย์เลยใครตอบได้สัตว์อะไรเอ่ยสัตว์อะไรสัตว์โลกสัตว์โลกน่ารักก็น่ารักนะสัตว์โลกน่ารักนะคะสัตว์โลกน่ารักเรื่องนี่คุณครูแอนจะสอนเรื่องน้องคุณครูขอก่อนลูกลูกจ๋านะคะตั้งใจเรียนก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเขียนเดี๋ยวค่อยทำเราจะมาทำกระทงกันวันนี้นะคะเรื่องอันตรายจากสัตว์และการป้องกันเดี๋ยวเราไปดูซิว่าวันนี้อันตรายจากสัตว์และวิธีการป้องกันนะคะดูกันอันตรายจากสัตว์นะคะเด็กดูสิคะรูปภาพแรกรูปภาพอะไรคะรูปภาพอะไรคะหมาเรียกอีกอย่างหนึ่งคือหมาขึ้นมาเด็กฟังนะคะหมาเรียกอีกอย่างหนึ่งคือสุนัขไม่ใช่ของต่างแดนสุนัขอะไรนะคะดูอยู่นะลูกนะนะคะฟังนะคะสุนัขถ้าไม่ใช่สุนัขที่เด็กเป็นเจ้าของนะคะเด็กๆก็ไม่ควรไปเล่นกับเขานะคะถ้าเด็กเป็นเจ้าของสุนัขนะคะเด็กไม่ควรไปเล่นกับเขาไปจับไปเหยียบเพราะสุนัขเหล่านั้นกัดเราได้นะคะสุนัขนะคะถ้าไม่ใช่เป็นสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้ที่บ้านนะคะเราอย่าไปเล่นกับเขานะคะเพราะเขาไม่คุ้นเคยกับเราแล้วก็ไม่รู้จักเราเพราะฉะนั้นเด็กๆไปเล่นไปจับเขาโดยที่เราไม่ได้เป็นเจ้าของเขานะคะเขาก็จะกัดเราได้นะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าไปจับนะคะถ้าไม่ใช่สัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงอยู่บ้านนะคะนะคะถัดไปลูกอะไรเอ่ยเนาะเมียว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 สัตว์อะไรคะเมียวแล้วสัตว์อันนี้เขาเรียกแมวนะคะแมวนะคะแมวก็เช่นกันนะเด็กฟังนะคะแมวก็เช่นกันนะคะแมวนะคะสัตว์อันตรายนะคะสัตว์พวกนี้อันตรายจากสัตว์นะคะอันตรายจากสัตว์นะแมวเนี่ยถ้าไม่ใช่แมวที่เด็กๆเป็นเจ้าของนะคะเด็กๆก็ไม่ควรที่จะไปเล่นเพราะมันอาจจะกัดเราได้นะคะในขนแมวเนี่ยมีเชื้อโรคเลยนะคะเด็กๆรู้ไหมขนแมวเนี่ยเป็นขนที่ละเอียดอ่อนมากเส้นเล็กนะคะมีเชื้อโรคนะคะเด็กๆคนไหนที่เป็นภูมิแพ้นะคะที่เป็นภูมิแพ้เมื่อโดนขนแมวเข้าไปก็อาจจะไม่สบายได้นะคะอาจจะคัดจมูกนะคะเพราะขนแมวเนี่ยเป็นเส้นเล็กๆเราจะมองไม่เห็นเวลาเด็กๆหอมหรือจับเนี่ยมันคิ้วเข้าจมูกเมื่อไหร่เด็กๆก็จะเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้นะคะทำให้เด็กไม่สบายได้นะคะอันตรายจากสัตว์นะมีทั้งสุนัขและก็แมวนะคะเรามาดูต่อไปโอ้ยตัวอะไรเนี่ยเด็กรู้จักไหมเอ่ยตัวอะไรคะแมงป่องพูดแมงอะไรเอ่ยมีคีบด้วยแมงป่องไม่ใช่ปูลูกแมงป่องนะคะแมงป่องมีอันตรายมากเลยนะลูกนะเดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังนะคะว่าแมงป่องเป็นยังไงนะคะแมงด้วยค่ะแมงป่องเนี่ยพบได้บริเวณที่อับชื้นนะคะเช่นใต้ก้อนหินใบไม้นะคะโดยแมลงป่องเนี่ยจะปล่อยพิษออกมาจากบริเวณหางเด็กๆดูหางเขาเนี่ยเห็นไหมน้ำแดงข้างหลังเนี่ยเขาจะปล่อยพิษใส่เด็กนะคะถ้าเด็กไปโดนหรือไปจับเขาเขาจะปล่อยพิษใส่เด็กนะคะเมื่อถูกแมงป่องต่อยให้ล้างแผลด้วยน้ำสะอาดนะคะด้วยน้ำและน้ำสบู่นะคะจาก
นั้นประคบด้วยผ้าห่อน้ำแข็งเพื่อบรรเทาอาการปวดนะคะเด็กๆรู้ไหมแมงป่องเนี่ยมันมีพิษนะคะ มันจะปล่อยพิษทางด้านหางนะคะหางเขาเด็กน้ำแหลมเนี่ยพอปล่อยปุ๊บที่มันแบบปล่อยลงไปที่หางเด็กก็จะเกิดอาการระคายเคืองบวมนะคะ เป็นพิษนะคะเด็กก็ต้องรีบไปหาคุณแม่คุณพ่อเลยคุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทำน้ำสะอาดนะคะแล้วก็น้ำสบู่ล้างให้สะอาด น่ารักมาก น้ำแข็งนะคะขอผ้าด้วยน้ำแข็งนะคะอันตรายจากสัตว์มีพิษอีกหนึ่งอย่างคืออะไรเอ่ยอะไรนะ งู งูตัวนี้เป็นไงนะคะอันตรายนะคะงูตัวนี้มีพิษนะคะงูเห่านะคะเด็กๆฟังคุณครูนะคะงูเนี่ยเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของงูเนี่ยก็คืออยู่ใต้ดินนะคะเมื่อเกิดน้ำท่วมพวกมันก็จะพยายามมาอาศัยตามที่สูงอาทิเช่นเสาไฟฟ้าต้นไม้ตามบ้านเรือนนะคะหากโดนงูพิษกัดนะคะอย่าขยับอวัยวะที่ถูกงูกัดเด็ดขาดเลยนะคะเพราะการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะจะเร่งให้พิษกระจายไปตามร่างกายได้เร็วขึ้นนะคะให้เด็กๆรีบนำตัวส่งพยาบาลเลยนะโรงพยาบาลนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆโดนงูกัดเนี่ยเด็กๆจะต้องอย่าขยับตัวนะคะใช้เสียงอย่างเดียวตะโกนเรียกคุณพ่อคุณแม่อย่างเดียวคุณพ่อคุณแม่คะหนูโดนงูกัดค่ะห้ามขยับตัวถ้าเด็กๆขยับตัวเมื่อไหร่แล้วก็พิษมันจะกระจายไปทั่วเลยค่ะเด็กๆก็จะอันตรายมากๆเลยนะคะพอคุณพ่อคุณแม่ได้ยินแล้วเด็กๆคุณพ่อคุณแม่ก็จะพาเด็กๆไปส่งโรงพยาบาลนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องระวังนะคะอันนี้เขาเรียกว่าสัตว์งูอะไรคะงูทำไมคะงูใช่คะสัตว์เลื้อยคลานอันตรายไหมเป็นสัตว์ที่อันตรายไหมคะเด็กๆอันตรายไหมเด็กๆตอบ อันตรายค่ะ เชิญครูตอบ ลูกพี ตอบก่อนใครคุยเรียนก่อนนะคะคุยเรียนก่อนนะลูกนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเขียนนะครูจะให้ทำกระทงด้วยวันนี้ทำกระทงไหมจะมาทำกระทงกันนะนะคะสัตว์ที่เป็นอันตรายต่อเด็กๆนะคะก็คือแมงป่องและก็คืองูนะคะต่อไปเราไปดูกันสัตว์ที่เป็นอันตรายจากสัตว์มีพิษนะคะสัตว์อันตรายจากสัตว์มีพิษ1ต่อไปอะไรโอ้ยตัวแข็งม้วนด้วยใครตอบได้ตัวอะไรคะกิ้งกือนะคะเด็กๆรู้ไหมว่ากิ้งกือมีอันตรายไหมมีอันตรายมากเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะบอกนะว่าอันตรายเกิดจากกิ้งกือยังไงนะคะกิ้งกือบางชนิดสามารถปล่อยพิษที่เป็นของเหลวออกจากบริเวณรอยต่อนะคะเด็กๆเห็นรอยต่อเขาไหมเนี่ยนะคะรอยต่อเขาเนี่ยจะมีปล่อยสารพิษออกมาจากร่างกายเขานะคะของต่อนะครับเป็นข้อป้องกันตัวนะคะเนี่ย งูอะไร คนที่ผิวบอบบางง่ายเมื่อไปโดนอาจจะเกิดการอักเสบหรือเป็นรอยได้นะคะ เมื่อโดนพิษกิ้งกือให้รีบทำความสะอาดนะคะและก็เด็กๆต้องดูแอนให้ดีนะคะกิ้งกือเนี่ยนะคะน้องตองอย่าเพิ่งนอนลูกน้องตองลุกขึ้นมาก่อนไม่ต้องรีบนอนเดี๋ยวเรียกให้นอนนะไม่ได้ยินแน่เลยนะคะเด็กๆกิ้งกือนะคะกิ้งกือเนี่ยเด็กๆเข้าใจไหมคะว่ากิ้งกือเนี่ยมันมีพิษนะคะตรงข้อต่อเขานะคะป้องเนี่ยเด็กๆดูนะเด็กๆจับได้ไหมคะกิ้งกือเด็กๆไปจับได้ไหมจับได้ไหมคะจับไม่ได้เด็กๆช่วยแวนตอบเร็วจับได้ไหมจับไม่ได้จับไปนะคะจะทำให้ผิวหนังเด็กๆเนี่ยระคายเคืองจะเกิดการอักเสบนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะมีพิษนะคะห้ามจับเด็ดขาดเลยเป็นสัตว์อันตรายนะคะมีพิษนะต่อไปตัวอะไรนะขาเต็มเลยตัวอะไรเอ่ยอะไรคะเรียกตัวอะไรเอ่ยขาอะไรคะน่ารักจังเลยสัตว์ป่า สัตว์อะไร ของ คะ ป้าน่ารักมาก ขานะคะตะขาบ ตัว ตะขาบ น่ารักเหมือนกัน ตะขาบนะคะพิษของตะขาบทำให้เกิดการอักเสบ หนังตาน่ารัก มิ้นฟังคุณก่อนลูกนะคะพิษของตะขาบทำให้เกิดการอักเสบบวมแดงนะคะป้องกันตะขาบควรตรวจตามห้องน้ำขังชื้นนะคะและแฉะนะคะ อ้าวทำไมนี่ โดนตะขา
30ครับ จะป้าหา แข่งประคบ ป้าตัวตะจันทำไมจะเรียน โอ้คุณครูสอนอยู่นะคะลูกนะอย่ารบกวนเพื่อนคนอื่นนะคะ ลูกตั้งใจเรียนหน่อยลูกเอาเน้นนะคะครูแอนไมค์นะนะคะเด็กๆมาดูก่อนเราสนใจเรียนนะใครสนใจเรียนก็จะตอบคำถามได้นะคะเวลาโดนตะขาบกัดเด็กๆควรจะล้างแผลด้วยน้ำสะอาดพอ30 นาทีนะคะ แล้วใช้ผ้าห่อน้ำแข็งประคบให้รอยให้พิษที่เขาต่อยเนี่ยที่เราจากเราบวมเนี่ยลงนะคะ อันนี้2 ชนิดสัตว์มีพิษนะคะยิ่งคือกับตะขาบนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะโรคนักป้า1โรคติดต่อจากสัตว์นะคะ1โรคพิษสุนัขบ้านะคะเป็นโรคที่ติดต่อได้จากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ1นะคะ2โรคพิษหอบหืดนะคะพิษจากสุนัขบ้าแล้วก็สุนัขนะที่เราเรียนเมื่อกี้นี้นะคะต่อไปโรคพิษหอบหืดนะคะเชื่อว่าเกิดจากการแพ้ขนสัตว์หรือเกิดจากขนสัตว์นะคะหอบหืดการแพ้ขนสัตว์หรือจากขนสัตว์นะคะต่อไป3โรคเชื้อราบนผิวหนังโรคเชื้อราบนผิวหนังติดต่อทำไมไปไวจังคุณครูยังไม่ให้ไปเลยโรคติดต่อโรคเชื้อราบนผิวหนังนะคะติดต่อจากการสัมผัสซึ่งอาจจะทำให้เกิดผื่นคันตามร่างกายนะคะการสัมผัสตัวนะคะหรือโดนผิวหนังจากสุนัขหรือแมวหรืออะไรเนี่ยค่ะทำให้เราต่อไป4โรคติดเชื้อจากแผลนะเช่นโรคระบาดนะคะโรคระบาดและการติดต่อเชื้อของผิวหนังและเนื้อเยื่ออย่างเฉียบพลันนะคะอันนี้คือโรคติดต่อจากเชื้อนะคะโรคติดต่อจากสัตว์มี1ฟังดีๆนะโรคพิษสุนัขบ้า2โรคหอบหืดนะคะ3โรคผิวหนังโรคเชื้อราบนผิวหนัง4โรคติดเชื้อจากแผลนะคะโรคติดต่อเรามาดูถัดไปกันเรามาดูกันนะคะ วันนี้คุณครูแอนจะสอนเสริมอีก1 วิชาเรื่องรอยกระทงเด็กได้ยินเสียงไหมคะได้ยินเห็นไหมเด็กเห็นภาพไหมคะเรามาดูดูรูปภาพนะคะเด็กๆดูรูปภาพนะเขากำลังทำอะไรอยู่ปล่อยอะไรเอ่ยปล่อยโคมไฟนะคะวันลอยกระทงนะคะเด็กๆดูกระทงลอยเต็มแม่น้ำเลยนะคะเต็มน้ำเลยนะคะวันนี้นะคะเด็กวันนี้เป็นวันลอยกระทงเด็กรู้ไหมว่าวันลอยกระทงมีความสำคัญอย่างไรรู้ไหมคะแขนไปไวมากเลยเดี๋ยวก่อนหน้านี้ไปนะวันลอยกระทงนะคะเป็นวันหนึ่งของชาวไทยนะคะตรงกับวันที่15ค่ำเดือน12เด็กต้องไปขอขมานะคะต่อเจ้าแม่ก็จะนำกระทงไปลอยนะคะเพื่อไปขอขมาเจ้าแม่คงคานะคะนะวันนี้เป็นลอยกระทงนะลูกนะเรามาดูกันนะคะเดี๋ยววันนี้คุณจะดูให้เด็กๆดูนะคะกิจกรรมวันลอยกระทงนะคะวันลอยกระทงนะคะนี่เด็กๆดูนะคะการลอยกระทงนะคะเด็กๆไปในไหนคะไปลอยที่ไหนคะไปลอยที่ไหนเอ่ยเด็กๆจ๋าวันลอยกระทงเด็กๆต้องไปลอยกระทงที่ไหนคะ
วดน้ ไปลอยกระทงในน้ำไปลอยบนถนนบนในบ้านได้ไหมได้ไหมไม่ได้นะคะวันลอยกระทงก็ต้องลอยในน้ำนะคะกิจกรรมวันลอยกระทงก็จะมีการลอยกระทงการประกวดนางนพมาศการปล่อยโคมไฟนะคะนะคะกิจกรรมวันลอยกระทงก็จะเป็นทำอะไรเด็กๆการประดิษฐ์กระทงนะคะการประดิษฐ์กระทงการประกวดกระทงนะคะเด็กๆการประดิษฐ์กระทงแล้วก็การประกวดกระทงนะคะเด็กๆดูดิเนี่ยเขากำลังทำอะไรอยู่ทำกระทงนะคะเด็กๆวัสดุอุปกรณ์ในการทำกระทงนะคะมีใบตองมีหยวกกล้วยมีดอกไม้มีธูปมีเทียนวันนี้เด็กๆอย่าลืมไปทำกระทงลอยที่บ้านกันนะคะลูกนะคะเราจะต่อไปเรียกของกระทงนะคะเด็กๆดูมีกระทงอะไรบ้าง1กระทงอะไรเลยกระทงขนมปังเสียงนั่ง เสียงคุณนะลูก1กระทงขนมปัง2กระทงอะไร ครูเขาสั่งให้ทำอะไร 3จะได้รู้ก่อนขนมที่ ครูสั่งทำอะไร ทำไมใส่ไว้ ให้เด็กๆประดิษฐ์ให้ระบายสีและประดิษฐ์กระทง แล้วก็กระทงกระดาษสีกระดานะคะต่อไปกระทงนะคะพวกกระทงเกี่ยวกับ ตัดได้ยัง นะคะ ดับยังไง งานวันนี้นะคะเด็กๆงานวัน ครู นี้ ให้จบก่อนเลย ระบายสีและประดิษฐ์กระทง เสียงยังไงเปิดเสียงดัง ได้นะคะปิ้นที่ครูแอนส่งไปนะคะส่งไฟล์ไป เปิดเสียงดัง ได้ ตั้ง เด็ก ใจ ๆก็ ฟังสิ ระบายสีนะคะระบายสีกระทงนะคะที่ในกระดาษนี้นะคะลูกนะตามแบบคุณครูเลยนะคะพอเด็กๆระบายสีให้ครบหมดแล้วเด็กๆเล่นสีนะคะ เปิดเสียงดังอีกตรงนี้ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวก่อน เครื่องครูแอนงานเนี่ยจะขึ้นนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงคอมพิวเตอร์ใจร้อนจังเลยประดิษฐ์เด็กๆนำกระดาษที่คุณครูส่งไปในไฟล์นะคะให้ผู้ปกครองไปแล้วนะคะให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะพอระบายสีเสร็จแล้วก็ไปตัดนะคะไปตัดตามรูปแบบสวย สแกนได้ไหมหนู แป๊บนึงนะคะใจเย็นนิดนึงนะ สแกนได้ไหม สแกนของน้ำอยู่เลยใจเย็นนะเด็กๆยังไม่ทำว่าทำอะไรบ้าง เอาละ มาแล้วเด็กๆวาดระบายสีให้สวยงามเลยนะคะเด็กๆพอระบายสีเสร็จแล้วเด็กๆก็ตัดนะคะตัดรูปทรงตามแบบเลยนะคะให้ผู้ปกครองช่วยนะคะลูกนะอย่าใช้กรรไกรด้วยทำคนเดียวนะคะลูกมันอันตรายนะคะให้ผู้ปกครองช่วยดูนะคะเด็กๆก็ฝึกตัดนะคะค่อยตัดนะคะตัดก็ค่อยไล่ไปนะคะทีละกีบนะคะแล้วก็เด็กๆก็ให้ผู้ปกครองส่งนะคะส่งงานไปที่คุณครูแอนนะคะถ่ายรูปส่งมาในไลน์นะคะรูปที่เด็กๆทำกระทงนะคะประดิษฐ์กระทงขึ้นมานะคะถ่ายแล้วก็ส่งมาที่ละลายกลุ่มอ3-9เดี๋ยวคุณครูแอนจะจดเป็นหน้าเด็กๆนะคะงานประดิษฐ์ของเด็กๆนะคะเด็กๆทำตั้งใจทำให้สวยๆเลยนะคะลูกนะกระทงที่คุณครูแอนมาให้ดูนะคะเด็กๆระบายสีให้สวยๆนะคะแล้วก็ตรวจงานนะคะเด็กจ๋าเด็กๆเรามาทบทวนกันหน่อยนะคะวันนี้คุณครูสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะเด็กเรื่องอะไรเอ่ย ตัดโลก นะคะตัดโลกนะไปตัดโลกนะคะตัดโลกน่ารู้ จริงนะคะเดี๋ยวเรา เอาอีกแล้วนะคะที่เสียงครูหายไป ได้ยินเสียงเนาะเสียงเบาไปหน่อยเนาะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพยายามจะแก้ไขนะคะกิจกรรม
มวันนี้คือกิจกรรมเสริมประสบการณ์ทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะป่วยสัตว์โลกน่ารู้นะคะน่ารักสัตว์โลกน่ารักน่ารู้นะคะ เรื่องอันตรายจากอะไรคะการอันตรายจากสัตว์และวิธีการป้องกันนะคะเด็กๆอันตรายจากสัตว์มีสัตว์อะไรบ้างที่เป็นอันตรายสัตว์เลี้ยงนะคะอันที่สองคือนะคะอันตรายจากสัตว์เลี้ยงนะคะต่อไปอันตรายจากสัตว์มีพิษนะคะอันตรายจากสัตว์มีพิษตัวอะไรแมงฟองต่อไป งู งูนะคะอันตรายจากสัตว์มีพิษต่อไปอันตรายจากสัตว์มีพิษนะคะอะไรนี่คือตับตะขาบนะคะอันตรายจากสัตว์โรคที่ติดต่อจากสัตว์คือ1โรคพิษสุนัขบ้า2โรคหืดหอบพิษ3โรคเชื้อราบนผิวหนัง4โรคติดต่อจากแผลนะคะเพื่อนทบทวนอีกรอบนึงนะมาจากตอบคุณครูคุณครูครับผมวันนี้ก็สอนเรื่องเกี่ยวกับลอยกระทงนะคะคุณครูครับเด็กๆวันนี้เด็กๆอย่าลืมไปลอยกระทงนะคะกระทงวันนี้เป็นวันลอยกระทงเด็กๆอย่าลืมไปทำกระทงนะคะแล้วก็ลอยกระทงกับคุณพ่อคุณแม่นะคะเด็กๆลอยที่บ้านก็ได้ค่ะถ้าเด็กๆช่วงนี้คนมันเยอะนะคะถ้าไปตามสถานที่ต่างๆเพราะฉะนั้นเด็กๆลอยที่บ้านใครมีคลองหรือมีบ่อน้ำใกล้ๆก็คือต้องไปกับพ่อกับแม่นะคะห้ามไปคนเดียวนะอันตรายจมน้ำไปลูกนะนะคะวันนี้เราเด็กๆจะเอากระทงไปขอเข้ามาคุณเจ้าแม่คงคากันนะคะว่าขอให้เจ้าแม่คงคาคือของเด็กๆที่เด็กๆทำโยนขยะลงไปหรือทำอะไรเพื่อบูชาขอให้เด็กๆเป็นเด็กที่เล่นเก่งๆนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงของทุกคนนะคะโอเคนะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูแอนก็ขอตัวลาก่อนนะลูกนะเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์นะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมเตรียมทำงานให้เรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ไปลอยกระทงกันนะคะสุขสันต์วันลอยกระทงนะคะเด็กๆแล้วกลับมาพบกับคุณครูแอนใหม่ในวันจันทร์นะคะเด็กๆต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีนะคะใส่แมสทุกครั้งที่ออกนอกล้างมือบ่อยๆด้วยความปรารถนาดีจากคุณครูแอนนะคะแล้วกลับมาพบกันวันจันทร์คุณครูรักเด็กๆนะคะรักเด็กทุกคนเลยอยากให้เรียนคิดถึงเด็กๆแล้วนะคะโอเควันนี้คุณขอตัวลาก่อนนะบ๊ายบายค่ะสวัสดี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 ค่ะเด็กๆสวัสดีก่อนเร็วยกมือสวัสดีค่ะแอนครับบ๊ายบายสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ